ตัวกลางเลยกระดงเกยทั้งไปเลยแม่อะไรจับไทยโมชวันนี้เคยการจับแต่ก็ต้องให้เธอมาเทแม่นี่เจ้มาเต้าดีอาจจะมีเยอะแต่หน้าปากให้ดอกเมามันโยมาซ้ำเห็นแบบคนเหมือนคนนั้นอันนี้สมุนไพรเจ้าห่อเจ้าก็อะไรหมอมัน
buôn mớ này. Họ nhìn lên